ใจผู้แพ้พื้นกวงผู้มาให้มันเรียนใจผู้แพ้พื้นกวงพื้นเศร้าถ่ายแม่ใจผู้แพ้สวดอยู่ไหมหลวงเม็ดกาลิ้นเห็นมาเป็นสาวแล้วละลิ้นไส้สู่กะไล่ไก่ทั้งมาไก่ไก่ยังคือใดเอาขานิ่งน้อเป็นจะไหนล่ะน้องขันมันบุญขาดใดคือบางคำประสงค์ที่คือเอาอวนแท่งมื่นปีบ่นี่ห่างเพื่อที่ได้อยู่สอนที่เขากินข้ามหักเมื่อจะข้ามความคิดสู่แรงเรื่องเลื่อยเห็นว่าเป็นกล้วยใหม่ไข่อย่าได้ว่าได้บาเพื่อบุญขาดใดสิตายโค้งเขาใส่กันตัวล่ะโอ้ยขันน้องว่าจังสั่นที่เขาขอบทำไม่มิดล่ะย่านตัวสาวนั่งล่ำหลอกไข่ให้เป็นได้น้องว่าเคยล่วงหลอกสอพ่อล่วงลายหลอกตัวผู้ชายหลอกตุ่มเล่นที่ของจองน้ำตัวโอ้ยเบาจังสั่นกับไข่เนอะเขาย่านเจ้าหนังบ่อยจังสั่นทีขั้นมันเป็นคือว่าแน่ใดกับไว้ทุกอย่างแล้วย่านแต่ทั้งมอมอายนี่เนี่ยแหละแต่เห็นตีที่ว่าคือหลายไผสุเพื่อมีลูกมีเนื้อจักทัวเกิดขึ้นมาอายุไปสุดกายซ่าแล้วตัวไข่บ่มีเนื้อจักทัวได้เลี้ยวเบิ่งเขาก็ตายเลยจ้างสิหาบ่เราไม่ลูกไม่เมียหลายแต่สามารถสิจังเราเท่าน่ะเขาจันที่น่ะขึ้นทีบ่มีเสียได้เขาตัวเสือข้างเราก็ยังนมได้ตั้งแต่พ่อเจ้าให้เขาก็ข่อยก็เจ้ายังบ่โตหนีจังสลาใช่อันละคนใช่เราหลวงยิงให้เป็นตายมีน้ำตัวตั้งเล่าและทำไมนับก็ทนด่านก็ใช่ตัวตมมามีผลต่อหลายทางว่าเขายิงตั้งล้านและตั้งนานแต่ตั้งเรื่องจังสละนั่งเอาแต่บุญน้ำใหม่นั่นใส่เน้นน้าแกนเอาแต่บุญสงอยู่สาราคำทรงสู้ถ้าไปเป็นแต่สู้ก็ตามแต่สมพันเอาแต่บุญเฮานี้ได้ร่วมกันเท่าคอยอันประตนของข่อยบ่สมนั่งแล้วก็สร้างขาดได้เป็นพอห่างก็ตามเธอแบ่งสร้างกรรมบุญนี้จังไหนล่ะนั่งสิพ่อได้บ่หรือถิ่นว่างหลอกล่อนั่นพ่อให้ลมขุมคือตัวตามนี่เอาแต่บุญน้ำให้สายแน่นหน้าแกนแล้วเอาแต่บุญสิได้ซ่อนนั่งน้องบ่ว่าหยังนะเว้าจังสั่นก็แม่นอยู่ดอกน้องเว้าแล้วว่าแต่บุญลอยน้ำมือบ่กวดขี้เหือบ่มีข้างน้องสิว่าจังไดมันสิบ่จมตายบ่ค่อยว่านี่แม่นอยู่ดอกคันเว้าจังก็ได้คันแม่นน้องว่าเอาเพื่อมันบ่ได้กันเฮาสิว่าจังไดกันอันนั้นมันเป็นเรื่องของเรื่องดอกมันเรื่องของเทวดาดอกพอมาเว้าเรื่องปัจจุบันซุมื้อนี่น่ะเว้ากันก็ใกล้นี่ล่ะน้องคันเว้าเรื่องปัจจุบันนั่นมันก็บ่ยากก็ซ่าหยังดอกคันจะเว้าแล้วก็ตามใจอยู่เป็นหยังเว้ากันเรื่องนี้ล่ะเว้ามันทันใจซุมื้อไว้นี่ล่ะนี่มันถาดใจหัวใจไฟเว้าแล้วสู้อัดประตูแล้วนอนตาสีหมามาเข่ากุ๊กเกิดแล้วเด็กน้อยมันสิมาเห็นแบบอายบ้านเขา ตัวยันตั้งต่อได้ยันจะใช้ตัวน้องให้ดังเหวเต็มตา
บ่แวนแห่นั้นสิพากันจังว่าเป็นนั่งมองสองใจนั่งบ่แม่นยันที่ว่าจากน้องยันน้องแล้วจากเพื่อนผู้ฟัง